คุณพระเจ้าคะฉันกราบขออภัยที่ได้ล่วงเกินก้าวร้าวได้โปรดอย่าถือสาฉันเลยนะจ๊ะโปรดอภัยให้ฉันด้วยนะขอรับคุณพ่อไม่แปลกใจเลยนะทุกครั้งที่เราได้พบกันพ่อถึงรู้สึกถึงความผูกพันอย่างประหลาดพ่อได้ลูกกลับมาก็ดีแล้วฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องคุณพระเจ้าค่ะเรื่องคุณชมคุณพระอย่าถือโทษกับคุณชมเลยนะเจ้าค่ะอย่างน้อยก็เห็นแต่คุณเทพเรื่องวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้สาเหตุก็เป็นเพราะฉันคำพูดของฉันที่เร่งให้ทุกคนมีลูกบีบคั้นให้เมียต้องฟาดฟันกันจนฉันไม่ทันเฉลียวใจความผิดของแม่ชมรุนแรงเกินให้อภัยแต่ถ้าคุณพระจะลงโทษก็อย่าส่งไปถึงมือทางการเลยนะเจ้าคะให้คุณชมอยู่ในเรือนอย่างน้อยลูกจะได้เจอหน้าแม่บ้างฉันขอร้องในฐานะแม่ที่เคยพัดพรากจากลูกThank you.
แม่ชนชมเดี๋ยวแม่ชนชมรอฉันอยู่ที่นี่ก่อนนะประเดี๋ยวฉันจะไปพาคุณแม่ออกมาค่ะคุณแม่พ่อเทพพ่อเทพปล่อยแม่พ่อเทพคุณแม่พ่อเทพคุณแม่คุณแม่จะทำอะไรขอรับพ่อเทพปล่อยแม่เถิดแม่ไม่อยากเห็นลูกต้องอับอายแม่ไม่อยากปล่อยแม่ไม่แล้วขอรับคุณแม่คุณแม่จะต้องไม่เป็นอะไรทั้งนั้นเทพจะพาคุณแม่หนีไปขอรับคุณแม่คุณเทพเกิดอะไรขึ้นคุณเทพคุณเทพขอรับแล้วเมืองเทพพาคุณแม่หนีพ่อเทพลูกอย่าทำอย่างนี้เลยนะถ้าลูกพาแม่หนีต่อไปลูกจะลำบากแล้วลูกจะอยู่อย่างไรไม่ขอรับคุณแม่ลูกไม่ยอมให้คุณแม่ลำบากแน่นอนไม่ขอรับคุณแม่คุณแม่เป็นอย่างไรบ้างครับเอื้อง